PSI ชัด1,000,000%สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Z Answer ชุมชนคนดาวเทียมนะครับกับเทปกรณีศึกษานะครับวันนี้ผมยังยืนอยู่ที่โรงงาน PSI นะครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีแน่นอนครับผมยังยืนอยู่กับท่านผอ.จักรอดุลนะครับซึ่งท่านเป็นคนที่ดูแลควบคุมทุกๆส่วนของโรงงานนี้สวัสดีครับท่านผอ.ครับสวัสดีครับเราเจอกันอีกแล้วนะครับท่านผอ.ครับเทปนี้อย่างที่บอกไปนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมสัญญากับคุณผู้ชมไว้แล้วนะครับว่าวันนี้เราจะพามาดูวิธีการผลิตสายนำส่งสัญญาณของ PSI นะครับว่าจากวัตถุดิบต่างๆมันจะกลายมาเป็นสายนำส่งสัญญาณที่มีคุณภาพของ PSI ได้ยังไงพร้อมหรือยังครับท่านผอ.ฮะพร้อมครับถ้าพร้อมแล้วพาผมและคุณผู้ชมไปดูกันเลยครับเชิญครับอันนี้เป็นลวด CDS ก็คือลวดที่เคลือบทองแดงมาก็คือตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนประกอบหลักเป็นส่วนสำคัญในการทำสายนำส่งสัญญาณของ PSI นะครับตรงนี้ที่เราเห็นนี่คือลวดอะไรนะครับท่านผอ.ฮะลวดเคลือบทองแดงลวดเคลือบทองแดงเคลือบทองแดงนี่เคลือบมาหรือยังฮะนี่เคลือบมาแล้วครับเนี่ยที่เป็นแดงๆเนี่ยคือทองแดงนะครับอันนี้มาจากต่างประเทศเลยนะครับทีนี้พอเคลือบมาแล้วเนี่ยก็เราก็จะเอามารีดนะครับก็คืออย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือยังเป็นขนาดที่ยังใหญ่อยู่ใช่ไหมครับผอ.ฮะครับผอ.ครับอันนี้เป็นความสงสัยทำไมเราไม่สั่งลวดที่มันมีขนาดเล็กแบบที่เราต้องการหรือว่าเราไม่ใช้อันใหญ่ไปเลยล่ะฮะครับผมก็คือสูตรผลิตของเราเนี่ยมันมีหลายสูตรจริงไหมครับครับแล้วถ้าเกิดว่าเราสั่งลวดมาสำเร็จอย่างเงี้ยมันก็จะต้องสั่งหลากหลายมากเลยใช่ไหมทีนี้เราก็เลยสั่งขนาดเดียวแล้วเราก็มารีดตามขนาดที่เรากำหนดอ๋อคือสั่งมาขนาดใหญ่เลยแล้วค่อยมารีดให้เป็นตามขนาดที่เราต้องการใช่ครับโอ้แล้วที่เห็นอยู่นี่โอ้เยอะมากเลยนะครับเนี่ยผอ.อันนี้ก็คือเราสั่งมาเก็บไว้เพื่อที่จะทำเป็นสายส่งสัญญาณอย่างเดียวใช่ครับผอ.ครับเดี๋ยวหลังจากนั้นเราเอามารีดให้ได้ขนาดแบบนี้แล้วเราไปดูส่วนต่อไปนั่นก็คืออะไรครับผอ.ครับผมส่วนต่อไปก็คือตัวของ PE PE ก็คืออย่างที่เทปที่แล้วเนี่ยที่บอกไว้ก็คือเป็นโฟมที่เอามาเคลือบลวดเคลือบทองแดงอีกทีนึงนะฮะตัวนี้ผอ.เชิญเลยครับพาไปดูเลยครับเอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาถึงจุดที่เก็บวัตถุดิบอันที่2นะครับผอ.ตัวนี้เป็น PE หรือว่าโฟมใช่ไหมฮะใช่ครับโอ้ที่เราเห็นนี่เป็นไงบ้าง PE ตัวนี้นี่เอาไว้ก็คือเคลือบตัวแกนลวดนะครับจุดประสงค์จริงๆแล้วของเขานี่คือเอาไว้กันพวกสัญญาณมันจะมี2ชั้นนะครับก็คือเคลือบชั้นแรกเนี่ยกันน้ำเคลือบชั้นแรกกันน้ำนะครับก็คือกันน้ำกันความชื้นที่จะเข้าไปถึงตัวลวดเนี่ยนะครับแล้วก็อีกชั้นหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าเป็นโฟมก็คือเป็น PE ที่เติมไนโตรเจนเข้าไปแล้วทำให้มันฟูแสดงว่าที่เราเห็นเป็นสีขาวๆนั้นมี2ชั้นเลยครับใช่ครับใช่ครับแต่ที่เราเห็นนี่เนี่ยอย่างที่เราเห็นเนี่ยก็จะมี2ชนิดใช่ไหมฮะใช่ครับตัวไหนที่เอาไว้เคลือบอันชนิดแรกฮะก็คือเขาเรียกตัวโลนะ PE ที่เป็นตัวโลเนี่ยก็จะเอาไว้เคลือบชั้นในนะครับส่วนตัวไฮเนี่ยก็คือจะเอาไว้เคลือบชั้นนอกที่ว่าเติมไนโตรเจนเข้าไปครับตอนนี้มันมาแบบเป็นเม็ดนะใช่ครับพอฮะแล้วหลังจากนี้มันจะต้องไปเป็นยังไงนะฮะก็เอาไปเข้าเครื่องนะเข้าเครื่องสำหรับฉีดหุ้มเดี๋ยววันนี้คุณผู้ชมจะได้ดูด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นวัตถุดิบชิ้นที่2แล้วนะครับพอสำหรับต่อไปเราจะพาไปดูส่วนไหนฮะก็เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูลวดที่ถักชิวที่ถักชิลเอาไว้อีกทีนึงนะฮะ
เดี๋ยวพอนำไปเลยฮะ ครับเชิญครับเชิญครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามายืนอยู่ที่วัตถุดิบส่วนที่3นะครับนั่นก็คือตัวฟอยล์ที่จะหุ้มตัว PE อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็มีลวดชิลนะฮะพอยกมาหน่อยครับตัวนี้คือฟอยล์นะฮะที่เอาไว้หุ้ม ครับ วัตถุดิบนี้มีความสำคัญแค่ไหนครับพอครับ ก็คือตัวฟอยล์เนี่ย อืม เมื่อหุ้มไปที่สายแล้วเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติในการกันสัญญาณรบกวน อ๋อ นะครับ เป็นการสัญญาณรบกวนชั้นแรกเลยหรือเปล่าครับเพราะต่อไปจะยังมีลวดชิลอีก ใช่ครับ อืมแล้วเรามีการควบคุมดูแลคุณภาพยังไงบ้าง ครับผมก็คืออันนี้มันคุณภาพของมันเนี่ยก็จะไปเกี่ยวกับเรื่องของว่าหนาบางอะไรพวกเนี้ยนะยิ่งหนามันก็ยิ่งมีคุณสมบัติในการกันสัญญาณรบกวนได้ดีนะครับ แล้วของเรานี่ถือว่าหนาเป็นพิเศษเลยไหมฮะ ใช่ครับ แล้วถ้าไม่มีตัวฟอยล์นี่มันจะเป็นยังไงบ้างครับพอฮะ ก็สัญญาณก็จะเข้ามารบกวน ครับ นั่นก็เป็นฟอยล์นะครับที่ว่าเอามาห่อหุ้มนะครับที่จะการสัญญาณรบกวนในชั้นแรก ครับ นะครับชั้นที่2นี่เรายังมีลวดชิลนะครับที่ ครับ จะเอามาถักหุ้มเพื่อที่จะการสัญญาณรบกวนอีกชั้นหนึ่ง ครับ ที่เราเห็นนี่เป็นลวดชิล ครับ แต่ว่า ผม ลักษณะผิดหูผิดตาครับพอฮะ อันนี้คือมันยังที่มาจากต่างประเทศเนี่ยยังเป็นเส้นใหญ่เส้นขนาดใหญ่อยู่ เราต้องเอามาผ่านเครื่องรีดเพื่อให้มันได้เส้นเล็กตามที่เราต้องการ แล้วตอนที่ยังไม่ได้รีดเนี่ยมันมีขนาดเท่าไหร่ฮะ ประมาณ1มิลครับ โอ้หลังจากนี้เราจะต้องเอาเข้าเครื่องรีดอีก ใช่ครับ รีดออกมาจะเหลือเท่าไหร่พอครับ ประมาณเล็กเท่าเส้นผมอะครับเส้นผมคนเราเนี่ย จาก 1 มิลเนี่ยนะครับพ ใช่ครั อบ เหลือเท่าเส้นผม ใช่ครับ ทำไมมันต้องเล็กขนาดนั้นล่ะครับ อันเนี้ยมันจะทำให้เวลาไปถักหุ้มตัวสายเนี่ย มันจะถักแล้วหุ้มได้สนิทแล้วก็ทำให้มันเขาเรียกว่าหุ้มได้หมดอะครับ ครับ เพราะถ้าเป็นเส้นใหญ่ๆเนี่ยเวลาไปถักหุ้มเนี่ยมันจะไม่นั่น มันจะมีช่องโหว่ ใช่มีช่องโหว่มีอะไรต่าง เห็นเป็นลวดแบบนี้เนี่ยแต่พอถักเข้าไปเยอะเนี่ยคุณสมบัติสุดยอดเลยใช่ไหมครับ ใช่ครับ ต่อไปคุณผู้ชมครับ เราไปดูวัตถุดิบต่อไปนั่นก็คืออะไรครับพอครับ จะเป็นตัวของPVC PVC PVC เนี่ยก็คือจะหุ้มชั้นนอกละ ชั้นนอกสุด ใช่ครับ ไปครับพอครับ ครับผมเชิญครับ นี่ครับก็คือ นี่นะครับคุณผู้ชม เป็น เป็น วั วั ต ต ถุดิบ ถุดิบอะไรฮะ PVC เป็น นะครับ PVC นะครับ PVC ลักษณะเป็นยังไงครับพอ ลักษณะ ฮะ ก็คือก็เป็นเม็ดอย่างนี้ยครับ โอ้ เม็ดอย่างนี้ นี่แหละครับคุณผู้ชม ครับ ครับ ผม เป็นส่วนสำคัญด้านนอกสุด ใช่ครับ เป็นปลอกหุ้มทั้งหมดเลย ใช่ นั่นก็คือ PVC ใช่ครับ เห็นอย่างนี้นี่มันสามารถทนแดดทนฝนได้เหรอฮะพ ครับ อ ผม ครับ ก็คือตัวเนี้ยมันจะเขาเรียกว่าอะไรนะมีผสมตัว UV มานะครับซึ่งจะมีคุณสมบัติในการใช้ภายนอกก็คือทนสภาพแวดล้อมอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ อันนี้คือเราสั่งให้เขาผสมมาแล้ว ใช่ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าเราไม่สั่งก็คือมันจะเป็น PVC ธรรมดาเลย ใช่ครับ แล้วเรามีจุดคิดยังไงครับว่ามันจะต้องผสม UV ก็คือตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นแบบถ้าใช้กับสายนำสัญญาณเนี่ยส่วนหนึ่งมันจะอยู่ภายนอก ครับ ใช่ไหมครับก็คือติดตั้งกับจานมา นะครับแล้วก็เอามาเข้าภายในครับซึ่งตัวเนี้ยมันจะต้องมีตัว UV ผสมอยู่ด้วย ถ้าไม่งั้นแล้วเนี่ยใช้ไปไม่เท่าไหร่มันก็จะกรอบแล้วก็จะเสื่อมสภาพอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญครับมาเป็นถุงอย่างนี้สั่งมาจากไหนครับพอฮะ อันนี้สั่งมาจากต่างประเทศเหมือนกันครับ ต่างประเทศเหมือนกัน ซึ่งวัตถุดิบซะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นต่างประเทศ ใช่ มองด้วยตานี่สังเกตได้ไหมครับว่ามันต้องมีลักษณะคุณภาพยังไงฮะแบบ ไม่รู้อะครับ อันนี้มันจะมีเครื่องตรวจ อ๋อจะต้องมีเครื่องตรวจอีกที ใช่ มองอย่างนี้ไม่รู้ก็เป็นเม็ดพลาสติกธรรมดา ใช่ อ๋อ จะต้องมีเครื่องตรวจมีเครื่อ ค ง รับ ทดสอบมันนะครับ หลังจากนี้มันจะถูกเอาไปหลอมหรือว่ายังไงไหมฮะ ก็เอาไปเข้าเครื่องฉีดเครื่องฉีดแล้วก็หุ้มสายไป ซึ่งถ้าเป็นสายปลอกสีขาวตัว ก็ PVC จะเป็นสี นี่ก็จะเป็นสีขาว ใช่ ใช่ไหมครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญเลย ใช่ครับ ถ้าไม่มีก็จะ คือตัวนี้เนี่ยถ้าไม่มีเนี่ยมันไอตัวชิลมันก็จะลอยอยู่ใช่ไหมครับซึ่งมันก็จะ
เวลาไปใช้งานมันใช้ไม่ได้ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับเราก็ได้รู้จักวัตถุดิบทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วมีอยู่ 4 ส่วนนะครับพอครับเดี๋ยวช่วงหน้าพลาดไม่ได้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการทำวิธีเอาส่วนผสมทุกๆอย่างมารวมกันจนได้เป็นสายนำส่งสัญญาณของ PSI ที่มีคุณภาพพักสักครู่เดียวเดี๋ยวพบกันในช่วงหน้าครับ M-Tech ชัดชัวร์โพลิแซดของแท้ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Z Answer ชุมชนคนดาวเทียมเทปกรณีศึกษานะครับตอนนี้เรายังยืนอยู่ที่โรงงาน PSI นะครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีอย่างที่บอกไปนะครับว่าเราจะมาดูวิธีการผลิตสายนำสัญญาณของ PSI นั่นเองนะครับเราอยู่ที่โรงงานและข้างหลังเรานี้เป็นเครื่องรีดใช่ไหมครับผอฮะ เครื่องรีดลวด ครับ นะครับเรียกลวด CTS ที่ว่าลวดแกนกลางของสายนะครับ ก็คือตรงกลางเลยที่สำคัญเลยนะครับผอฮะอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ช่วงที่แล้วเนี่ยมันยังเป็นเส้นใหญ่อยู่ ครับ ทีนี้เราเอามารีดให้เหลือเส้นเล็ก ตามที่เรากำหนดนะครับ วันหนึ่งนี่เราผลิตหลายขนาดไหมครับผอครับ ก็หลายขนาดครับ แล้วแต่ว่าเราจะผลิตลวดสายขนาดอะไรสเปคอะไรนะครับ อย่างนี้ที่เราเห็นนี่ก็คือรีดออกมานี่ก็ได้เยอะเลยดิครับพอฮะ ครับก็มันก็จะมีเครื่องรีดของมันแล้วก็ไอ้นั่นทำงานอัตโนมัติของมันตลอดเวลาครับก็ถูกกำหนดด้วยตัวลูกรีดของมันนะครับ โอ้แล้วเวลาเราเอามารีดนี่ทองแดงมันไม่หลุดล่อนหายออกไปเลยครับ ไม่หลุดครับ จริงนะฮะ จริงครับ ก็คือตัวทองแดงที่เคลือบมาเนี่ยมันมีคุณสมบัติที่มันเกาะติดตัวลวดอยู่แล้ว ก็คือมันจะมีตัวลูกรีดเขาเรียกลูกรีดมันเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันจะมีทำมาโดยเฉพาะของมันนะครับเวลารีดแล้วเนี่ยมันไม่ทำให้ตัวของทองแดงเนี่ยหลุดออกจากตัวลวด อันนี้คือเรามีการทดสอบมาแล้วว่ามันไม่หลุดนะพอนะเพราะว่าผมเห็นมันหมุนไปเรื่อยๆไงนะผมก็เลยคิดว่ามันจะหลุดหรือเปล่านะฮะไม่หลุดครับแล้วไอ้ลวดพวกนี้ก็คือที่ทำออกมานี้ก็คือทำไมต้องทำให้มันเป็นม้วนแบบนี้ด้วยล่ะฮะมันก็จะสะดวกในการที่เราจะเอาไปทำขั้นตอนการฉีดตัว PE นะครับก็คือสะดวกต่อการที่จะเอาไปทำในขั้นตอนต่อไปใช่ครับนี่ต้องรอให้มันเต็มม้วนก่อนหรือเปล่าใช่ครับดูแล้วความเร็วนี่มันอาจจะช้าไปหน่อยไหมครับพอครับหรือว่าความเร็วที่เราใช้นี่มันพอดีแล้วก็เพราะว่ามันถูกกำหนดด้วยตัวของเครื่องตัวรีดลูกรีดของมันครับถ้ารีดเร็วๆเนี่ยมันก็จะทำให้ลวดมันขาดครับไม่น่าเชื่อนะครับคุณผู้ชมครับว่าส่วนสำคัญที่สุดนี่ก็คือจุดนี้นะที่เราเห็นอยู่ข้างหลังนี้ก่อนที่มันจะรวมตัวกันแล้วกลายเป็นสายนำส่งสัญญาณที่มีคุณภาพของ PSI นะครับผมพอครับเดี๋ยวไปดูขั้นต่อไปหลังจากที่เราได้ลวดแล้วเนี่ยมันจะต้องไปผสมกับอะไรอีกบ้างเชิญเลยครับไปฉีดหุ้ม PE โฟมโอเคครับพอครับตอนนี้เรามาถึงจุดที่2แล้วที่จะผลิตสายนำส่งสัญญาณของ PSI นะครับจุดนี้เห็นบอกว่าเป็นจุดที่เอา PE นี่มาเคลือบลวดทองแดงอีกทีนึงนะฮะใช่ครับถูกครับก็คือเราจะเริ่มจากตัวที่เป็นเคลือบชั้นแรกก่อนครับนะครับก็คือเอา PE เนี่ยมาเคลือบชั้นแรกเพื่อที่จะ
เคลือบกันน้ำ กันน้ำกันความชื้นใช่ไหมฮะ PE ใช่ ชั้นแรกอยู่ตรงนี้นะฮะ ใช่ เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับผ่านมานี่แต่ว่าเคลือบแล้วเรียบร้อยนะครับ เคลือบแล้ว พอ ครับผม มาถึงจุดที่2ครับพอ ก็คือฉีดเคลือบ ครับ PE เหมือนกัน ครับ แต่ว่าอันนี้เขาจะเติมไนโตรเจนเข้าไปด้วย อ๋อ เพื่อให้ตัว PE นี่มันฟู อืม นะครับ ครับ ภาษาที่เราเรียกกันก็คือ PE โฟม อ๋อ นะครับ ตัวนี้ขั้นแรกนั้นไม่ได้มีไนโตรเจน ครับ ก็เลยเป็นเคลือบไปเฉย ครับ แต่พอมีไนโตรเจนเติมเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้PE นี่ฟูขึ้นมา ใช่ครับ แล้วก็เคลือบไว้แบบนี้ใช่ไหมฮะ ใช่ โอ้โหมันต้องใช้ความร้อนขนาดนี้เลยครับพอ ใช่ครับ ความร้อนเนี่ยมันจะไปทำให้ PE เนี่ยละลายตัว อืม นะครับ ส่วนตัวไนโตรเจนเนี่ยพอผสมเข้าไปแล้วมันจะทำให้ตัว PE เนี่ยฟูคือ ต้องใช้ เป็นลักษณะเป็นโฟมขึ้นมา ครับ แล้วก็ให้ยึดเกาะแน่นอย่างนี้เลยไหมฮะ ครับผมก็มันก็จะเคลือบติดกับตัวของลวดไว้อะครับ อันนี้เป็นเลขความร้อนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจหรือว่าอะไรฮะ อันนี้มันเป็นความเร็วของสปีดที่มันฉีดนะครับ ตัวเดินลวดนะครับ ครับ ความจริงนี่ตรงนี้นี่เราไม่ได้เปิดไว้ใช่ไหมครับพอ ใช่ ฮะเราต้องปิดไว้ใช่ไหม ปิ ฮะ ดไว้เพ เพื่ออะไร ราะ ฮะ มีความร้อนอยู่อะไรอยู่ อ่า แล้วเราต้องระบายความร้อนออกไปข้างนอก ครับ ความจริงแล้วนอกจากรักษาคุณภาพของสินค้าเนี่ยยังต้องรักษาคุณภาพของโรงงานด้วยนะ ใช่ครั ฮะ บ ไม่ใช่ว่ามีคนเข้ามาจับมาอะไรมันอันตรายนะครับ ใช่ พอฮะ ใช่ แต่ว่าก่อนที่จะเข้ามาถึงการเคลือบ PE นี่เห็นมีการนวดนี่ขดหลายรอบเลยฮะเพื่ออะไรครับพอ อ๋อพวกนี้เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าล้อดึงลวดให้มันตึงนะครับ อ๋อ เวลาเราเอามาเข้าเครื่องฉีดเนี่ยมันจะได้สม่ำเสมอกันนะครับ ไม่ใช่ถ้ามันหย่อนลงมาอย่างนี้คือมันจะเป็นปัญหา เป็นปัญหาก็เดี๋ยวเวลาเราฉีด อืม เข้าไปมันก็จะไม่สม่ำเสมอ ครับ ที่เห็นเป็นวงล้อหลายวงนี่คือให้ลวดมันตึงนะครับ ให้ลวด แล้วก็มาฉีด PE นี่จะได้สะดวกแล้วก็มีคุณภาพ ใช่ครับ อ่ะนี่นะครับก็เป็นจุดที่2นะครับในการผลิตสายนำส่งสัญญาณของ PSI ส่วนต่อไปครับพอเราจะไปดูอะไรกันครับ ส่วนต่อไปเมื่อฉีดหุ้ม PE แล้วเนี่ยก็จะเอาไปเข้าเครื่องสำหรับหุ้มฟลอยด์ อ่า แล้วก็มีอะไรอีกเอ่ยสายชิลใช่ไหม หุ้มฟลอยด์แล้วก็ถักชิว โอเคครับ ครับ ตามมาเลยครับพ เชิ อ ญครับ ครับ พอครับตอนนี้เรามาอยู่ที่จุดที่ 3 แล้วนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็นจุดที่ทำอะไรครับพอครับ อันนี้ก็คือเป็นเครื่องถักชิว อ๋อ นะครับ ก็คือก่อนที่จะถักชิวเนี่ยก็จะมีการหุ้มฟอยล์ ก็คือข้างล่างนี้แหละเป็นลวดทองแดงที่เคลือบที่หุ้ม PE มาแล้วใช่ไหมฮะเนี่ยหุ้ม PE มาแล้ว ครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการหุ้มฟอยล์ก่อน ครับ แล้วก็ถักชิลใช่ไหม ถัก ฮะ ชิว มองจากข้างนอกนี่ไม่เห็นภาพก็พอเดี๋ยวเราเปิดเข้าไปดูการทำงานข้างในได้หรือเปล่าเอ่ย เปิดได้ครับ แต่ว่าเวลาเราเปิดประตูแล้วเครื่องมันจะหยุดทำงาน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดดูก่อนนะพอนะขออนุญาตนะครับ เราจะได้เห็นชัดๆอ๋อ ครับผม นี่นะครับ อ่า พอเปิดออกมาแล้วเนี่ยคือเขาจะหยุดทำงานก็เพื่อเป็นการเซฟตี้คนงานด้วย แต่ว่าผมทำให้มันหมุนได้นะคุณผู้ชมนี่โอ้นะฮะคุณผู้ชมสังเกตนะครับว่าก่อนที่จะถักชิวเนี่ยเขาเคลือบมาแล้วพอครับนั่นนะฮะอย่างนี้เคยมีปัญหาแบบลวดขาดอะไรอย่างนี้มีไหมฮะ มีครับ ก็มีบ้างใช่ไหมครับ มีครับ แต่ไม่บ่อยเนาะ พอลวดขาดเนี่ยมันจะหยุด อืม ถ้ามีปัญหาเนี่ยลวดขาดอะไรต่างๆเนี่ยมันจะหยุดตัวมันเองครับ โอเคเดี๋ยวเราปิดดีกว่าครับพอ ครับผม ฮะนี่ถามว่าลวดเนี่ยมาจากไหนลวดก็เครื่องที่เราเดินผ่านเมื่อกี้เป็นเครื่องกอลวดใช่ไหม ใช่ พอกรอเสร็จเนี่ยมันก็จะได้เป็นอยู่ในม้วนแบบนี้ ครับ นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้พอจะพาไปดูส่วนไหนฮะ ครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปดูงานฉีดหุ้ม PVC พอถักชิลเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูการฉีดทุ่ง PVC เชิญครับพอครับ เชิญครับ มาถึงจุดสุดท้ายแล้วครับพอฮะเป็นจุดที่เคลือบ PVC นั่นเองนะฮะจุดนี้เป็นยังไงบ้างครับพอฮะ ครับผมก็คือหลังจากที่เราถักชิวแล้วอะไรแล้วเนี่ ครั ย บ ก็จะมาเข้าถึงขั้นตอนการฉีดหุ้ม PVC
นี่นะครับเป็นสายที่ถักชิวมาแล้วคุณผู้ชมนี่ ใช่ ไหมฮะไหลมาเรื่อย อ่า ๆครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีตัวที่เป็นเครื่องสำหรับฉีด PVC มา ครับ นะมาหุ้มตัวสายนะครับ แล้วก็มีอีกชั้นหนึ่งก็คือตัวที่เคลือบผิวข้างนอก อันนี้เคลือบเนี่ยเพื่อจะให้มันเกิดความมันเกิดผิวสวยงาม ก็คือตัวนี้เนี่ย ใช่ เป็นการเคลือบชั้นนอก ใช่ครับ แล้วก็มีอีกชั้นหนึ่งที่เคลือบเป็นชั้นในด้วย ชั้นใน อ่าชั้นในช่วยอะไรนะฮะ ชั้นในก็คือทำเปาะให้มันปกปิดหุ้มไปตัวชิวตัวอะไรเงี้ยครับ ส่วนชั้นนอกนี่เคลือบให้เกิดความเงางาม งามสวยงามอะไรเงี้ย นี่ก็ถือเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการผลิต ใช่ สายนำส่งสัญญาณเลยไหมฮะ ใช่ครับ และที่สำคัญเลยเนี่ยหลายๆคุณผู้ชมอาจจะสงสัยเหมือนผมนี่ก็คือน้ำ ใช่ เอามาทำอะไรครับพอฮะ ก็ตัวนี้เอามาหล่อเย็นนะครับก็คือลดอุณหภูมิของสายที่ผ่านการฉีดออกมา คือ เพื่อ หลังจากที่ออกมาจากการ ฉีด หุ้มแล้วเนี่ยคือมันจับไม่ได้ ไม่ได้ครับ มันร้อนมาก แล้วเราก็เอามาผ่านน้ำเพื่อลดอุณหภูมิเพื่อให้สายเนี่ยมันคงรูปคงตัวของมันนะครับ แล้วสายที่เคลือบPVC แล้วเนี่ย ครับ เขาก็จะถูกหล่อเย็นมาเรื่อยๆใช่ไหมครับพอฮะ ใช่ครับก็ อ่า เอาน้ำเนี่ยมาทำให้มันเย็นตัวลง ครับ นะครับ แล้ แล้ว วก็มาเป่าแห้ง อ๋อ แห้งแล้วก็เอาไปตรวจสอบคุณภาพเนี่ยมันจะมี ก่อนที่จะ เครื่องตรวจสอบ ก่อนที่จะเข้าไปในม้วนใช่ไหมครับ ใช่ครับ หลังจากนั้นเนี่ยทุกอย่างก็จะถูกนำไปม้วนใส่โลใหญ่ใช่ไหมครับพอฮะ ถูกต้องครับหลังจากนั้นก็ถูกเก็บไปใส่ในโลม้วนนะครับมาดูนะครับ นี่ก็คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วพอใช่ไหมฮะ ครับ นั่นก็คือ อันนี้ก็คือจบขั้นตอนการผลิตสายครับ ก็คือมีการเก็บเอามาใส่โลใหญ่แล้ว ใช่ครับ พร้อมที่จะนำออกไปสู่ตลาดแล้วก็พร้อมที่จะเอาออกไปรับใช้ ใช้งาน บริการ ครับ ประชาชนนะฮะ ครับ อันนั้นครับคุณผู้ชมครับนั่นก็เป็นทั้งหมดนะครับของวัตถุดิบแล้วก็การผลิตสายส่งสัญญาณที่มีคุณภาพของ PSI นะครับวันนี้คุณผู้ชมก็จะได้ความรู้แล้วก็ความกระจ่างแล้ววันนี้ขอขอบคุณท่านผอ.จักรดุลมากๆเลยนะครับท่านเป็นผอ.ของโรงงาน PSI สุพรรณบุรีที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ครับขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณครับ วันนี้รายการ Z Answer ชุมชนคนดาวเทียมนะครับกับเทปกรณีศึกษาต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับและพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้า เราจะพาความรู้ดีๆอะไรมาฝากคุณผู้ชมอีก พบกันได้ทุกวันพุธเวลา 2 ทุ่มและรีรันตอน 8 โมงเช้าในวันถัดไปนะครับวันนี้เราทั้งสองคนขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ